สวัสดีค่ะเมนูอร่อยจากโปเม่วันนี้ก็คือคานาเป้ทูน่าละมุนลิ้นสูตรอาหารเมนูอร่อยจากโปเม่ภาค1เล่ม5วิญญาณจอมวุ่นกับคานาเป้แห่งวันวานซึ่งมีวัตถุดิบได้แก่ขนมปังแซนด์วิชทูน่ากระป๋องหอมใหญ่เนยเค้กมายองเนสน้ำสลัดผักกาดหอมแครอทและสาหร่ายทะเลเตรียมของเรียบร้อยก็มาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะขั้นตอนที่1หั่นขนมปังหอมใหญ่และสาหร่ายกับแครอทเอาไว้ตกแต่งครั้งนี้เราจะทำเป็นรูปกระต่ายดังนั้นเราก็จะเอาขนมปังแซนด์วิชแบบแผ่นมาตัดให้เป็นรูปกระต่ายด้วยพิมพ์กดขนมปังหรือว่าพิมพ์กดคุกกี้ที่เป็นรูปกระต่ายค่ะหรือถ้าใครมีพิมพ์กดขนมปังน่ารักที่เป็นรูปอื่นด้วยเช่นรูปดาวหรือรูปหัวใจก็เอามากดสลับกันไว้หลายๆแบบก็น่ารักดีค่ะต่อไปเราจะมาซอยหัวหอมกันเริ่มจากผ่าครึ่งหั่นหัวหอมเป็นเส้นตามยาวโดยไม่ให้ขาดออกจากกันจากนั้นก็หั่นตามขวางด้วยการวางมีดในแนวนอนเราก็จะหั่นหัวหอมออกมาได้เป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะเราจะใช้หอมใหญ่ทั้งหมดประมาณครึ่งหัวค่ะสับหัวหอมให้ละเอียดเสร็จแล้วก็เอาใส่จานเอาไปพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำของที่เอาไว้ตกแต่งหน้าตากระต่ายกันค่ะอุปกรณ์ก็คือกรรไกรและพิมพ์กดสาหร่ายเริ่มจากใช้กรรไกรตัดแครอทให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นเล็กๆเอาไว้ตกแต่งขนมปังส่วนหูกระต่ายส่วนแก้มกระต่ายเราก็จะใช้แครอทเหมือนกันหั่นแครอทเป็นชิ้นบางแล้วเอามาตัดเป็นวงกลมด้วยพิมพ์กดสาหร่ายถัดมาทำตาและจมูกกระต่ายด้วยการเอาสาหร่ายญี่ปุ่นมาตัดให้เป็นวงกลมและทำปากกระต่ายด้วยการตัดสาหร่ายในแนวยาวเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็เอามาซอยให้เป็นเส้นสั้นๆแบบนี้ค่ะเมื่อเตรียมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะขั้นตอนที่2ผสมหอมใหญ่สับทูน่าและน้ำสลัดเข้าด้วยกันเตรียมชามขนาดพอเหมาะเอาไว้สำหรับผสมสลัดทูน่าแล้วใส่ทูน่าแบบชิ้นเล็กที่เอาไว้สำหรับทำแซนด์วิชลงไปทั้งหมด3ช้อนโต๊ะจากนั้นใส่หอมหัวใหญ่สับลงไปทั้งหมด1ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเติมน้ำสลัดสูตรมายองเนสลงไปอีก1ช้อนโต๊ะผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันเราก็จะได้สลัดทูน่าแสนอร่อยพร้อมเอาไปทำเป็นคานาเป้ในขั้นตอนที่3คือการทาเนยวางผักกาดหอมและใส่ทูน่าลงบนขนมปังได้เวลาเอาขนมปังรูปกระต่ายของเราออกมาแล้วค่ะ